ระอาทิตย์ตกน้ำที่ไหนจะสวยเท่าที่เจ้าพระยาอะไรวะแวบแสงไฟ2-3 ลำ3 ลำแข่งเรือยาวเปล่าขอบคุณแมวสาวนักข่าวนิโคด้วยนะครับ